โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอยเซอร์ชาแนลนะครับต้อยขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับคราวนี้เราจะพาเพื่อนมาพูดคุยกันเรื่องของเมตาในซีซั่น15กันนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันบ้างจากเมตาที่แล้วนะฮะครับก็สำหรับเมตานี้เนี่ยมีจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของไอเทมโลมเนาะไอเทมโลมมันมีหลากหลายสายมากขึ้นนะครับแต่ว่าจากที่ดอยไปไต่แรงมาประมาณ 50-60 ตาที่ผ่านมาเนี่ยดอยเห็นอยู่อย่างเดียวนะครับว่าโลมที่ดีในสมัยนี้นะก็คือโลมที่หนาเหมือนเดิมเป๊ะนะครับโลมดาเมจไม่ค่อยมีที่ยืนมากแต่ก็ยังเห็นบางคนออกกันบ้างนะแบบมาหลอกออกหินแดงอะไรอย่างนี้ของแทงล้วนก็ยังพอเห็นกันบ้างแต่ว่าที่นิยมจริงๆหรือว่าเป็นสากลจริงๆเขายังออกของแท้งกันเหมือนเดิมนะเพื่อทำให้เลือดเยอะนะครับเปิดพุ่มง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญในเมตานี้คือการเนิร์ฟตัวของอลิสออกไปจากเมตานะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยอลิสมันค่อนข้างเป็นตัวที่แบบค่อนข้างโกงมากนะครับแบบว่าอันติอลิสเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใครโดดแซนติอลิสเนี่ยอย่างด้วงเงี้ยโดดแซนติอลิสเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่สามารถเหยียบได้แล้วมันโดนใบ้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยอลิสเนี่ยโดนปรับใหม่ทำให้ใบ้ของอลิสเนี่ยมันไม่สามารถใบ้คนที่เข้ามาทีหลังได้มันต้องใบ้ในจังหวะแรกเท่านั้นมันก็เลยทำให้อลิสเนี่ยมันน่ากลัวน้อยลงนะครับแล้วก็กว่าอลิสจะเก่งนะก็ไปเก่งในช่วงเลดเกมแล้วทำให้อลิสเนี่ยได้รับความนิยมน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับทำให้แครี่ที่เพิ่งโดนเนิร์ฟในเมตาที่แล้วอย่างตัวของลาวิวแล้วก็คาเฟนี่ที่มันโดนเนิร์ฟไปมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะเพราะไม่มีคนมาแกล้งมันเท่าไหร่นะครับก็ยังมีสมัยนี้ก็จะมีเด่นๆก็จะมีลัมเบอร์ที่เข้ามาแก้ทางตัวของแครี่2ตัวนี้นะครับพูดเปรยมาตั้งนานแล้วมาดูในเมตานี้ดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับเมตาในชั้น15นะครับในตำแหน่งของดาร์คเซเยอร์เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับลิกเตอร์ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆในตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าพุ่มเลนกลางเนี่ยมันจะกว้างออกไปแล้วเนี่ยแต่ลิกเตอร์ยังคงเป็นตัวที่ยังมีสกิลท่า2คูลดาวน์ไวอันติแรงดาบน้ำยาวแบบไกลอะไรอย่างงี้นะครับก็ยังทำให้ตัวมันเป็นตัวหนึ่งที่แก้ทางยากนะครับแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งมากๆในตำแหน่งของดาร์คเซเยอร์เติมเลนก็ไวนะครับกันป้อมก็เก่งนะครับอะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าถ้าหลุดมาก็หยิบมาเล่นนะครับเป็นตัวคนที่เล่นง่ายๆนะครับแล้วก็เก่งมากด้วยนะสำหรับลิกเตอร์นะในแพทนี้นะแนะนำกันนะเพราะมันไม่ได้โดนเนิร์ฟอะไรนอกจากแค่พุ่มเลนกลางมันยืดออกมาแค่นั้นนะฮะครับก็ต่อมาเป็นตัวของฟอร์เรนติโนนะที่ยังคงเหมือนเดิมนะแต่เมตานี้ดอยเนิร์ฟจาก WS เหลือ S เดียนะสำหรับฟอร์เรนติโนเนื่องจากมันมีการแอบปรับนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับแอนิเมชันของตัวฟอร์เรนให้มันช้าลงแล้วก็หนืดๆขึ้นนิดหน่อยนะถ้าใครเป็นเมนฟอร์เรนจะน่าจะรู้สึกได้แหละว่าเวลาลำแล้วมันช้ากว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับแต่ดอยไม่ใช่เมนเนี่ยแต่พอไปเล่นจริงๆมันก็ช้าลงจริงๆนะครับแบบปกติมันจะแบบว่าแบบกดรัวๆลำรัวๆได้ถ้าเรามือไวอะไรแต่เนี้ยมันจะมีแบบดีเลย์นิดหน่อยนะครับทำให้เราไม่สามารถลำต่อเนื่องได้ไวเท่าเมื่อก่อนแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราลำแม่นๆก็ยังเป็นตัวที่อันตรายอยู่ดีครับในเลนดักเซเยอร์เนาะแต่ดอยเนิร์ฟลงมานิดหน่อยเพราะมันต้องใช้สกิลเพย์ค่อนข้างสูงนะครับสับเมตานี้นะประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับเป็นตัวของยีน่านะครับยีน่าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมาใกล้เคียงกับตัวของลิกเตอร์นะคือนึกอะไรไม่ออกใครแบบเพื่อนเขาแบบไม่รู้จะให้เราเล่นอะไรนะครับยีน่าเป็นช้อยแรกๆนะที่สามารถเลือกมาได้แล้วมีโอกาสแพ้เลนน้อยแทบจะน้อยที่สุดแล้วในบรรดาออฟเลนทั้งหมดนะเพราะงั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเพย์เซฟนะคือถ้าแบบสมมติแบบเพื่อนไม่รู้จะหยิบอะไรแล้วเราต้องหยิบคนแรกเป็นเลนดาร์กอะไรเงี้ยยีน่าเป็นช้อยที่ดีมากๆนะเพราะมันทำได้หลายอย่างทั้งแท้งชนเลนนะครับกันป้อมทำได้หมดนะครับล้วงก็ได้นะครับประมาณนี้ครับต่อมาก็ไม่พูดไม่ได้นะสำหรับโอเมนครับโอเมนเนี่ยเป็นฮีโร่แทบจะเป็นตัวเดียวแล้วที่สามารถเอามาแก้ทางตัวของลิกเตอร์ได้อย่างดีนะเนื่องจากมันมีความสามารถในการรับสกิล2นะครับมีท่าเกี่ยวมีท่าจับอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เวลาเราชนเลนกับลิกเตอร์เนี่ยมันมีโอกาสที่ลิกเตอร์จะออกจากเลนเราได้ยากนะเพราะเราโดนเราไล่เคี่ยนบ้างโดนเราวิ่งไล่จับบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ลิกเตอร์เล่นยากมากขึ้นเวลาเจอโอเมนนะก็เลยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่ดอยมองว่ามันทำหน้าที่รับป้อมได้ดีแล้วก็หนามากๆหนาแทบจะหนาสุดในบรรดาออฟเลนสมัยนี้ถ้าไม่นับคิวกอร์โดนตัดเลือดเนี่ยตัวโอเมนก็น่าจะหนาสุดในบรรดาออฟเลนแรงเอสแล้วครับอันติของโอเมนเนี่ยมันสามารถจับตายคนได้1คนเลยถ้าเราแม่นๆเนี่ยเราสามารถจับปลาที่เก่งๆฝั่งนู้นได้อะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้เราพลิกเกมได้เหมือนกันสำหรับโอเมนก็เป็นตัวที่ดีมากๆในการไต่แรงนะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับเป็นตัวของเวเลสครับเวเลสเนี่ยอันนี้ดอยไม่ได้แปะไว้ในเลนกลางนะแต่เลนกลางเนี่ยประมาณ A นะครับประมาณนี้ก็เวเลสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับเวลาเราเจอกับตัวประเภทตีใกล้ๆและช้าๆนะครับมันเป็นตัวที่ซัสเตนได้ดีแล้วก็มี CC ให้เพื่อนค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นตัวที่แบบว่าเพื่อนจะชอบมากนะเวลามีเวเลสในทีมนะถ้าเราสมมติวงเล็บว่าสกิลแม่นนะเพื่อนจะมาแก๊งง่ายนะเพราะเราแบบมีทั้งสกิลเกี่ยวนะสกิลเปิดนะครับสตันยื้อไฟนะครับเป็นจุดเด่นของตัวของเวเลสนะแต่มีข้อเสียอย่างเดียวนะครับตัวมันสกิลโดนยากนะถ้าเกิดคนที่ไม่ช่ำชองมันเล่นเนี่ยมันก็จะอาจจะออกมาได้ไม่ค่อยดีถ้าเราสกิลแม่นๆนะครับ2โดน1โดนเหยียบโดนนะครับดาเมจก็มานะครับอึดก็อึดตายก็ยากนะเพราะงั้นเป็นตัวหนึ่งนะที่แนะนำเหมือนกันนะครับยิ่งเวลาเราเจอพวกแครี่ขาตายนะครับดอยแนะนำเช่นพวกโมเลนนะครับซาลิมเทวันนัทอะไรก็ตามที่มันแบบดูเกี่ยวง่ายๆครับโดดอันติทุบกด2กด1โดนอะไรเงี้ยเกี่ยวง่ายๆเวเลสชอบนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบจับแครี่
แบบขาตายง่ายมากนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะยิ่งเวลาเราเจอพวกแครี่ขาตายแนะนำให้หยิบเวเลสมาก็จะล้วงง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคิวกรอสนะครับคิวกรอสเนี่ยถือเป็นออฟเลนตัวหนึ่งที่อาจจะดูด้อยที่สุดแล้วในบรรดาออฟเลนแรงเอที่ดอยกล่าวมาทั้งหมดนะแต่ว่าดอยยังมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถแบกแรงได้ดีด้วยความที่มันมีความสามารถในการสเตนด้วยตัวเองและรีเลือดค่อนข้างเยอะนะถ้าศัตรูแบบไม่มีตัดเลือดไม่ยอมออกตัดเลือดหรือไม่มีฮีโร่ประเภทแบบฆ่าตัวแท้งอย่างเช่นพวกไฮยาเตะเอเลนดอร์อะไรอย่างงี้นะครับก็จะโดนเรา1 ลุม 2ก็เป็นได้นะมันเป็นคิวกรเป็นตัวนึงที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับยิ่งแพทนี้มันปรับมาใหม่อ่ะถ้า1สโล 2.5 วินะคือสโลนานมากนะคือแบบสโลจนแบบหัวจนตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่ายังเก่งอยู่นะถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะครับยิ่งเอาแบบไปเล่นสายโซโล่ด้วยเนี่ยคิวกรเป็นตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่โซโล่ก็แบบสเปซคิงได้ดีนะบางคนงงว่าสเปซคืออะไรสเปซคือแบบว่าดึงความสนใจของอีกฝั่งมาหาเราได้ดีมันคล้ายๆตัวแบบวิธีการเล่นคล้ายๆพวกทาร่าแต่เวอร์ชันของคิวกอสเนี่ยมันสามารถโจมตีเขาได้แล้วก็ตีป้อมเขาได้ด้วยนะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำในเมตานี้นะครับประมาณนี้ก็ในส่วนของอาเลนในดาร์คเซนเยอร์ที่มาใหม่เนี่ยดอยให้ไว้แรงเอเนาะเนื่องจากความยากครับแล้วก็ระยะของท่าหนึ่งที่มันสั้นไปหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวอาเลนเนี่ยมันช่วงต้นเกมนะครับช่วงต้นเกมถึงประมาณเวล10กว่าเนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากแล้วดาเมจมันยังไม่สุดมันยังไม่ค่อยหนามากนะครับอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้มันอยู่แค่แรงเอเนาะแต่ว่าถามว่ามันเก่งไหมมันก็มีตัวที่มันได้เปรียบบ้างนะครับดอยแนะนำอย่างเช่นพวกตัวดวลๆอย่างพวกโอเมนคิวคอสอะไรอย่างนี้อาเลนเนี่ยดวลชนะนะมันเป็นตัวที่ดวลแบบตัวพวกตีใกล้อย่างเงี้ยมันอาเลนดวลเก่งกว่าเยอะนะครับแล้วก็มันมีความสามารถในการทำดาเมจจริงเป็นวงได้ด้วยนะครับมันก็ชนะตัวเลือดเยอะตัวหนาๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมีดาเมจจริงอีกต่างหากนะครับแล้วก็ท่าสุดพิเศษท่าล็อกขาของมันเนี่ยถ้าเกิดเอาไปล้วงแครี่เนี่ยแครี่พิวๆเนี่ยดูเป็นตัวขาตายไปเลยเพราะงั้นมันเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะแต่ข้อเสียคือมันเล่นยากนะแล้วก็ระยะการโจมตีมันค่อนข้างเป็นปัญหาเยอะนะถ้าเราเข้าไม่ถึงตัวหรือเราไม่ได้ตีต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะไม่อึดมันก็จะไม่ได้รีเลือดนะเพราะงั้นมันเลยมีปัญหาเรื่องนี้นะถ้าโดนไคโดนแบบพวกไฮยาเตะไคโดนเอเลนดอร์ไคเนี่ยแล้วเราแบบไม่ได้อันติเกาะเขาเนี่ยก็น่าจะเล่นยากระดับหนึ่งหรือเจอไฟเตอร์ที่แบบเข้าออกไวๆอะไรอย่างเงี้ยเลยพวกลิกเตอร์อะไรเงี้ยอาเลนมันก็จะสู้ยากเพราะว่าลิกเตอร์มันแบบพอมันเสียท่ามันก็ดาบน้ำหนีอะไรเงี้ยมีเคาน์เตอร์กันท่าล็อกขาของเราอะไรเงี้ยอาเลนก็จะไม่ค่อยชอบตัวพิวๆแบบประเภทไฟเตอร์เท่าไหร่นะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าตัวช้าๆตัวแบบเน้นดวลอะไรอาเลนมันสู้ได้นะมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ยังพอมีประโยชน์บ้างถ้าเราเลือกมาถูกว่าเอามาชนตัวไหนนะครับสับอาเลนหรือคิริโตะคุงนะฮะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสับเลนดาร์คสเลเยอร์แล้วมาดูกันต่อที่เลนแครี่กันบ้างเลนแครี่เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างน้อยนะครับก็ยังมีแครี่2ตัวนะสุดป๊อปปูล่านะครับอย่างคาเฟนี่นะครับคาเฟนี่เนี่ยยังคงเป็นตัวหนึ่งที่ยิงแรงเท่าเดิมเลยนะปรับอย่างเดียวนะคือวิ่งเร็วนะ10 หน่วยเท่านั้นแค่10 หน่วยนะคือมันวิ่งช้าลงมากก็จริงนะแบบ10 หน่วยแบบทำให้มันตัวมันดูเดินอืดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องระยะยิงเรื่องดาเมจเรื่องอันติอะไรมันยังคงเหมือนเดิมเป๊ะๆนะเพราะงั้นมันทำดาเมจให้ทีมได้ดีมากนะเลดเกมนะเป็นตัวแบกที่ดีมากนะครับสำหรับคาเฟนี่เนาะน่าจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันดีนะฮะต่อมาครับเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับสำหรับลาวิวนะครับปืนคู่สุดเท่เนิร์ฟมาท่าหนึ่งเหมือนกันเนิร์ฟในส่วนของท่า2ครับให้มีคูลดาวน์มากขึ้นแล้วก็มีอัตราการวิ่งที่น้อยลงนะทำให้ลาวิวมันตายง่ายขึ้นก็จริงนะแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นตัวที่เซตไฟที่ดีที่สุดในเกมอยู่ดีนะครับอันติมันเนี่ยถ้ายิงแม่นๆเนี่ยสามารถฆ่าคนได้แบบเก็บคิวได้1 คิวไม่ว่าคนนั้นจะเก่งแค่ไหนถ้าโดนอันติเราสัก2 วินะครับแล้วเพื่อนเขาเข้าทันเนี่ยตัวมันก็เปิดไฟได้ง่ายมากแล้วก็สามารถเรียกสั่งคนสักคนตายได้เลยนะถ้าเราอันติเก่งๆนะก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าถ้าเอาไปใช้แต่แรงเนี่ยมันก็ยังเป็นแครี่ที่แบกทีมได้ดีเหมือนกันนะคู่กันเลยนะสับคาเฟนี่แล้วก็ลาวิวนะครับก็สำหรับตัวสุดท้ายในเมตานี้ก็ดอยขอแนะนำเป็นตัวของไฮเตะนะฮะไฮเตะเนี่ยเป็นแครี่ประเภทละลายแทงนะอย่างที่ดอยพูดไปนะเวลาเจอพวกตัวแบบหนาๆนะเซเนียลลัมเบอร์เทนอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าในทีเราเนี่ยขาดตัวละลายแทงเนี่ยไฮเตะเป็นช้อยที่ดีมากๆนะเพราะว่ามันสามารถละลายแทงได้เก่งครับแล้วก็ปั่นป่วนพวกไฟเตอร์ที่แบบว่าไม่ได้พิวมากได้ดีเจอพวกยีน่าเจอโอเมนอะไรเงี้ยก็โดนไฮเตะไคสบายนะมันเป็นตัวที่ไคพวกไฟเตอร์ได้เก่งมากๆนะครับแล้วก็ชนะแทงสุดๆนะเพราะงั้นก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับเวลาคนที่ไม่รู้จักจะเล่นอะไรคาเฟนี่ก็ไม่อยากเล่นลาวิวก็ไม่อยากเล่นอะไรอย่างงี้นะครับก็เลือกไฮเตะก็ได้นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เล่นมาเนี่ยไฮเตะมันชนะลาวิวมากกว่าเวลาเจอชนะคาเฟนี่เนื่องจากคาเฟนี่มันมีระยะยิงที่ไกลกว่าแต่ลาวิวเนี่ยมันระยะยิงใกล้เคียงกันอาจจะยังพอใครได้บ้างนะครับแต่ก็ถ้าให้แนะนำก็ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบตัวของไฮเตะไปชนตัวของคาเฟนี่เท่าไหร่เพราะมันจะเสียเปรียบช่วงเลนนิ่งเฟสนะแต่ว่าหลังจากช่วงเลนผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะพอสู้ได้เหมือนกันนะถ้าเราเล่นดีๆนะฮะนั่นแหละครับเท่าที่พูดไปนะมันแพ้เรื่องระยะนะแต่ถ้าแบบไปชนกับลาวิวเนี่ยมันพอสู้ได้นะเพราะลาวิวเนี่ยมันระยะยิงใกล้เคียงกันนะถ้าเราได้ฟอร์สเคปเมื่อไหร่เนี่ยลาวิวก็จะเสียเปรียบเรานะครับประมาณนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเมตาเลนแครี่นะครับมาดูในเมตาเลนกลางกันบ้างนะฮะครับในเมตาเลนกลางเนี่ยมันก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับดอยขอเริ่มที่ตัวแรกครับตัวอย่างมาจ้านะครับมาจ้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่โดนเนิร์ฟมาหลายรอบแล้วก็จริงนะครับเนิร์ฟทั้งดาเมจเนิร์ฟทั้งสโลเนิร์ฟนู่นเนิร์ฟนี่เนิร์ฟนั่นนะแต่ดอยยังมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ยังค่อนข้างเป็นช้อยที่ดีนะครับไม่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบเลือกตอนไหนนะคือเป็นช้อยที่เลือกง่ายนะเพราะว่ามันทำดาเมจให้เพื่อนก็ได้นะครับเปิดพุ่มให้เพื่อนก็ได้นะแล้วก็รับแครี่ดีนะหรือว่ารับแก๊งดีนะก็เป็นตัวป่วนที่ดีเลยข้อเสียเดียวของตัวมาจ้านะครับก็คือมันดาเมจไม่สุดนะครับหมายถึงครับถ้าจะให้เป็นแบบตัวหวังพึ่งดาเมจในช่วงเลทเกมเนี่ยมันมาจ้ามันทำไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นตัวเติมดาเมจให้เพื่อนได้ดีนะแต่ว่าเรื่องมันเป็นตัวทำดาเมจเป็นตัวป่วนเป็นตัวล่อให้เพื่อนได้ดีมากๆนะครับก็เหมาะสำหรับเวลาเราเป็นคอมที่แบบว่ามีดาเมจเยอะๆแล้วอย่างเช่นคอม2แครี่หรือคอมที่มีแครี่เลดเกมอะไรเงี้ยมาจ้าก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอามาเติมคอมได้ดีนะครับหรือว่าเวลาเจอแอสซัสซินแบบแข็งๆอย่างพวกคีร่าด้วงหรืออะไรก็ตามเพนอะไรก็ตามที่มันแบบเป็นแบบแอสซัสซินคอมโบเดียวอะไรเงี้ยมาจ้าก็เป็นตัวที่แก้ทางได้ดีเหมือนกันก็เป็นพิกที่ดีเวลาเจอพวกแอสซัสซินตัวล้วงอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ตัวของเพนกันบ้างฮะเพนเนี่ยโดนเนิร์ฟไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำในเรื่องของดาเมจท่าพาสซีฟท่า1วิ่งช้าลงนะครับอะไรอย่างงี้นะคือโดนเนิร์ฟไปหลายที่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าที่ดอยไปลองเล่นมาเนี่ยดาเมจมันก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโดนแบบมันเบากว่าเดิมเยอะแล้วแหละแต่มันก็ยังถือว่าแรงในเกณฑ์ที่แรงอยู่แล้วก็ท่า1ที่วิ่งเพียง7.5 เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันก็ยังถือว่าพอเร็วอยู่อาจจะไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนคือเร็วปี๊ดเลยแต่สมัยนี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นก็ยังถือว่าเพนเนี่ยยังพอเล่นได้นะแล้วก็ยังคงเป็นเมจที่เติมเลนได้ไวที่สุดในเกมแล้วก็ช่วงเวล2เนี่ยยังคงเป็นตัวที่แบบเรียกว่าแรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะเวล2เนี่ยในตำแหน่งเมจเนี่ยโดยเมื่อก่อนโดยมองว่าแรสแรงมากแต่ตั้งแต่เพนโผล่มาเนี่ยเพนก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แรงที่สุดในเกมนะสำหรับเลเวล2อะไรมันแก๊งต้นเกมได้ดีมากแล้วก็ด้วยเมตานี้ที่มันมีพวกแครี่2ตัวที่ดอยพูดมาก็จะมีพวกลาวิลคาเฟนี่ไฮเตะนะแครี่มันก็อยู่วนๆอยู่แค่นี้ครับเพนเป็นตัวที่ล้วงแครี่พวกนี้ได้ดีมากนะเพราะมันแบบเข้าถึงหลังง่ายนะครับท่า1มันก็สามารถวิ่งเข้าไปได้แบบไม่เสี่ยงอะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะถ้าเกิดเราชอบเล่นแบบเมจสายล้วงเนี่ยเพนเป็นตัวหนึ่งที่ล้วงแครี่พวกนี้ได้ดีนะครับประมาณนี้ครับก็มาถึงเมจยอดฮิตในซีซั่นนี้นะครับจริงไม่เมจยอดฮิตหรอกจริงเป็นเมจที่ดอยมองว่ามีอิทธิพลต่อการดราฟมากที่สุดนะในเมตานี้ก็คือตัวของดีแลกนะครับล่าสุดเนี่ยเขาโดนเนิร์ฟมาทำให้ท่า1เนี่ยมันดันได้น้อยลงค่อนข้างเยอะนะถ้าที่ดอยลองเล่นแล้วลองเจอมาเนี่ยมันยังคงเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญที่สุดในเกมอยู่ในตำแหน่งของเลนกลางนะเพราะว่าท่า2ก็ไกลนะสตันนานนะท่า1ก็ตันได้นะครับอันติก็ยิงไกลมีโล่กันดาเมจระยะไกลนะมันได้เปรียบพวกแครี่ให้พวกคาเฟนี่ลาวิวอะไรเงี้ยไฮเตะอะไรมันก็พอแก้ได้นะครับแบบว่ากลางโล่ปุ๊บแครี่พวกนั้นก็จะเล่นยากมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เอามาแก้ดาร์พวกดาร์แครี่ทั้งหลายยิ่งเป็นพวกแครี่ป่าหรือแครี่2แครี่อะไรเงี้ยเอาตัวของดีแลกมาก็จะแก้ทางได้ดีมากๆนะสำหรับดีแลกในเมตานี้เนาะแต่ว่าข้อเสียมันอย่างเดียวนะที่ดอยมองเห็นคือตัวมันเล่นยาก แค่นั้นจริงๆถ้าใครเล่นช่ำๆนะยกตัวอย่างนุๆอะไรเงี้ยก็เล่นไปเถอะเล่นในทุกตาตัวมันโกงนะ ประมาณนี้แล้วกันนี่ขนาดเนิร์ฟมาแล้วดอยก็มองว่ามันยังเก่งอยู่ดีนะสำหรับดีแลกนะครับครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของแลสกันบ้างแลสในเมตานี้โดนเนิร์ฟมาเยอะนะครับดอยลองเล่นไปหลายตาแล้วสัมผัสได้ว่าดาเมจมันหายไปเยอะมากจริงคือเมื่อก่อนเนี่ยแลสมันจะแบบคอมโบเดียวแบบว่าขอแค่มีบูมสติ๊กกับหมวกเดียเดมอะไรเงี้ยมันก็ปิดได้ทุกคนใช่ไหมสมัยนี้ดาเมจมันจะขาดนิดๆหน่อยๆดาเมจมันจะแบบไม่ถึงขั้นตายในชุดเดียวจะแบบเหลือนิดๆหน่อยๆต้องต่อยซ้ำอีกหมัดอะไรประมาณนี้แต่ว่าดอยมองว่าแลสยังคงเป็นตัวหนึ่งที่เดินเกมได้เร็วที่สุดในช่วงต้นเกมมากๆนะครับคือเดินเกมได้ทั้งเกมมาแหละคล้ายๆตัวของเพนนะครับแต่ว่าข้อดีของแลสเนี่ยคือมันมีซีซีที่เยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นสโลสตันนะครับผลักนะครับคือแบบมีเยอะนะครับน็อกแบ็กอะไรต่างๆมากมายครับทำให้ตัวของแลสเนี่ยมันทำให้เพื่อนเล่นง่ายมากขึ้นนะสามารถเดินไปแก๊งแล้วก็สร้างซีซีให้เพื่อนต่อดาเมจต่อได้อะไรประมาณนี้จะแตกต่างกับเพนนิดนึงนะคือแลสมันจะเน้นไปทางต่อซีซีเพื่อให้เพื่อนทำดาเมจอะไรอย่างนี้ถูกไหมแล้วก็ช่วยกันทำดาเมจอะไรประมาณนั้นหรือทำคอมโบก็ว่าไปนะคือแลสอันนั้นคือหน้าที่แลสแต่ถ้าเป็นเพนเนี่ยเพนจะเน้นไปทางเอาดาเมจใส่เข้าไปดื้อๆเลยนะครับเน้นไปแก๊งด้วยดาเมจล้วนๆอะไรมันจะเป็นคล้ายๆกันนะสำหรับแลสกับเพนนะครับประมาณนี้ถ้าทีมไหนยังขาดซีซีอยู่โดยแนะนำว่าแลสเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะเพราะแลสมันมีซีซีเยอะนะครับแต่ถ้าทีมไหนขาดดาเมจแล้วมีซีซีแล้วเนี่ยเพนก็เป็นช้อยที่ดีนะครับประมาณนี้ครับก็มาถึงเมจตัวท้ายในเมตานี้ที่ดอยให้แรงเอสก็คือตัวของคิกซี่นะคิกซี่เนี่ยยังจัดอยู่ในหมวดที่เมจที่เล่นง่ายและเก่งอยู่นะครับเนื่องจากท่า1เนี่ยมันไกลมากนะครับไกลมากแล้วดาเมจมันก็โอเคนะไม่ได้เบาเท่าไหร่นะท่า2ที่เอาไว้น็อกอัพเนี่ยมันก็ใช้งานง่ายนะครับคือคอมโบมันง่ายๆเลย2-1อันติอะไรเงี้ยก็ยังสามารถใช้ทำคอมโบใส่พวกแครี่หรือแอสซัสซินเขาเนี่ยได้แบบคอมโบเดียวเกือบตายได้เลยนะครับมันแรงมากๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะโดนชัวร์ๆนะครับก็ถือว่าเป็นเมจตัวนึงที่ถ้าใครไม่ค่อยถนัดเมจอะไรอย่างนี้หรือต้องการเมจระยะไกลที่โซนง่ายๆหรือเพื่อนมีตัวเซตสตันอยู่แล้วอย่างเช่นพวกคิกซิกนะครับตีมี่อะไรก็ว่าไปที่เขาสตันให้เราก่อนได้เนี่ยสามารถคอมโบกับคิกซี่ได้ดีนะเปิดคอมโบปุ๊บ
1-2 อันติอะไรก็ว่าไปกันครับล้มชัวร์ๆดาเมจมันค่อนข้างการันตีมากๆสำหรับคิกซี่เนาะถึงแม้ว่าอาจจะไม่แรงไม่สุดนะแต่ดาเมจมันแบบโดนชัวร์ๆนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะที่ดอยแนะนำนะประมาณนี้ครับก็มาดูกันต่อนะมันมีเมจอีก2ตัวที่โดนปรับนะก็มีตัวของซาต้านะซาต้าอันนี้ลูกรักซาต้าเนี่ยดอยลองเล่นมาแล้วครับหลายรอบนะมันยังเป็นตัวหนึ่งที่แบกได้ดีมากนะซาต้าแต่ดอยไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปเล่นในแรงเท่าไหร่ด้วยความที่มันมีความผิดพลาดที่ง่ายนะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันนะคือมันต้องเลเวล4แล้วก็ตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่แทบจะไม่มีCCเลยเรียกว่าแทบจะไม่มีCCเลยนะครับก็คือถ้าเกิดทีมเราไม่มีเป็นตัวไม่มีCCเนี่ยแล้วก็อีกฝั่งดันมีCCเนี่ยตัวของซาต้าก็จะเล่นยากมากขึ้นนะครับประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำมากถ้าเราเล่นแบบโซโล่แรงนะครับแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ยังพอได้นะเพราะตัวมันเป็นตัวที่เติมดาเมจได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ปรับมาใหม่เนี่ยอันติของซาต้าเนี่ยยิงเป็น AOE ได้แล้วก็กบปัญหาเวลาโดนแบบอีกฝั่งเอาตัวมาแชร์ดาเมจกันเนี่ยก็สามารถปาดาเมจโดนทั้งหมู่ได้นะครับประมาณนี้ครับก็อีกตัวหนึ่งที่ดอยให้เนิร์ฟลงมาอยู่แรงค์ A นะคือตัวของลิเลน่านะครับลิเลน่าถามว่ามันยังเก่งมันก็ยังเก่งอยู่นะแต่ดอยมองว่ามันอาจจะไม่เท่าตัวอื่นในเมตาเท่าไหร่นะด้วยความที่มันต้องรอไอเทมนะครับคือปกติเนี่ยเมจสมัยนี้เนี่ยเท่าที่ดอยดูเนี่ยเมจแต่ตัวเนี่ยมันไม่ใช้ไอเทมเยอะนะครับแล้วก็เก่งได้เลยนะอย่างเช่นพวกแรดมาจ้านะครับเพนอะไรเงี้ยมันใช้ไอเทมไม่กี่ช่องมันก็เก่งได้เลยซึ่งแตกต่างกับตัวของลิเลน่าที่มันต้องรอไอเทมประมาณ 2-3 ชิ้นตังค์สัก 4-5 พันเนี้ยกว่าจะเริ่มแบบทำเกมได้ช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยดุมากไงเลียน่าก็เลยไม่ค่อยเหมาะสำหรับการไต่แรงเท่าไหร่แต่ถ้าเราเล่นเป็นทีมหรือเล่นแบบไต่3 คนขึ้นไปเนี่ยเลียน่าก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่แบกช่วงเลทเกมได้ดีมากๆถ้าเกิดไม่นับว่าแครี่แบกเนี่ยเลียน่าก็แบกเลทเกมได้ดีเพราะมันชนะพวกแครี่เลทเกมเหมือนกันเพราะว่ามันระยะโป๊กไกลประมาณนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเมตาบิดเลนในวันนี้นะก็มาดูต่อที่เมตาจังเกิลกันบ้างนะครับก็สำหรับเมตาจังเกิลตัวแรกเนี่ยก็มาดูที่ตัวของเอเลนดอร์ครับเอเลนดอร์เนี่ยโดนเนิร์ฟไปหลายอย่างครับในเรื่องของพาสซีฟให้เบาลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดอยก็ยังมองว่าเป็นตัวนึงที่ยังฟาร์มไวอยู่ดีถึงแม้ว่าจะโดนเนิร์ฟมานะมันก็ยังมีพาสซีฟป๊อกไปเรื่อยมันก็ยังสามารถฟาร์มได้เร็วๆนะครับเอเลนดอร์มันจะคล้ายๆกับตัวของลินดิสอีกนิดนึงนะแต่เป็นเวอร์ชันที่มันกระโดดได้ไงเพราะงั้นก็ยังคงเป็นตัวที่แนะนำอยู่นะถ้าใครจะหาตัวแบกดีๆเนี่ยเอนดอร์เป็นตัวที่แบกได้ดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียเวลาหยิบเอนดอร์มาบางครั้งมันจะมีเรื่องของระยะยิงที่ไม่ไกลมากนะครับหรืออาจจะต้องการหยิบคอมแบบแคลรี่2ก็ได้เพราะงั้นอาจจะต้องแบบหยิบเมดแบบประเภทแบบเมดแท้งๆอย่างเช่นพวกมาจ้าเวเลสอะไรอย่างงี้ก็สามารถทำให้เล่นคอมของเอเลนดอร์ได้ดีมากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับมาดูที่ตัวของคีร่าครับคีร่ายังคงเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำให้ออโต้แบนไว้ก่อนครับคือมันเป็นตัวที่แรงมากนะครับถึงแม้ว่าจะเนิร์ฟมาหลายครั้งแล้วก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่แรงมากๆนะล้วงแครี่ก็ง่ายนะครับฆ่าแทงก็ได้นะครับคือมันแรงนะครับแล้วก็ช่วงเลทเกมเนี่ยเรียกว่าแครี่ไม่ค่อยชอบมันเลยนะมันการอันติมันการตีเวลาได้3ทีอะไรอย่างนี้นะครับท่า2มีอมตะนะครับคือว่าเป็นตัวป่าที่ดาเมจแรงและมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะมากๆนะตีไกลได้ด้วยนะครับเพราะงั้นก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำให้แบนไว้ก่อนนะถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยก็แนะนำให้เลือกมากๆนะครับตัวของคีร่านะมันเก่งนะครับในเมตานี้เนาะครับตัวต่อมาครับมาดูตัวของคิกแนกกันบ้างครับคิกแนกเนี่ยดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเซฟนะครับคือแบบเซฟสุดๆเลยถ้าแบบออฟเลนเขามียีน่าที่เลือกเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคิกแนกก็คงเป็นปิกหนึ่งเลยที่สามารถเลือกตอนไหนก็ได้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าอีกฝั่งจะเล่นตัวไหนเนี่ยคิกแนกก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่โดนแก้ทางยากแล้วก็แบบไม่ได้ชนะอะไรมากแต่ว่าแบบมันเล่นได้แทบทุกคอมนะครับอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำนะถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกหรือต้องเฟิร์สพิกป่าเนี่ยคิกแนกถือเป็นช้อยที่ดีมากๆในการเลือกนะครับประมาณนี้มันฆ่าแท้งได้ฆ่าแครี่ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้อาจจะมีข้อเสียเดียวคือมันไม่พิวมากแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับมาดูที่ตัวของซิลกันบ้างนะครับซิลในเมตานี้ก็จะคล้ายๆตัวของคิกแนกนะครับมันเป็นตัวที่ล้วงแครี่ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่มีข้อเสียอย่างเดียวนะคือมันไม่ชอบทอยแล้วก็ตัวของมันเนี่ยต้องการความสามารถในการเล่นค่อนข้างสูงต้องปามีดให้โดนเก็บสแต็กโดนไปฟันอะไรก็ว่าไปนะคือมันใช้สกิลเพย์ค่อนข้างสูงถ้าเปรียบเทียบกับด้วงแล้วด้วงน่าจะเล่นง่ายกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วงเลทเกมเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาฝั่งเขามีทอยกันอะไรเงี้ยซิลก็จะล้วงยากมากขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับด้วงที่อีกฝั่งเขาคงไม่ออกเกาะกันหรอกถูกไหมด้วงก็จะเล่นง่ายมากกว่าในช่วงเลทเกมถ้าเปรียบเทียบกับซิลนะครับแต่ว่าข้อดีของซิลเนี่ยคือมันสามารถเคาน์เตอร์พวกแอสซินสายล้วงต่างๆได้เจอพวกด้วงอะไรเขาโดดมาเหยียบกวนติสวนเลยก็จะชนะป่ายฝั่งได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซิลนะครับตัวสุดท้ายครับในตำแหน่งของจังเกิลนะดอยจะแนะนำเป็นตัวของคิวเลนเหมือนเดิมนะก็ในส่วนของคิวเลนเนี่ยมันมีอย่างเดียวที่ดอยแนะนำก็คือตัวมันไหลได้นะครับ ไหลได้ตัวของคิวเลนเนี่ยจะไม่ชอบอยู่อย่างเดียวนะคือมันไม่ค่อยชอบคาเฟนี่นะเพราะคาเฟนี่เนี่ยเวลามันยิงเนี่ยมันสามารถยิงแล้วหันหน้ามาหาเราได้มันจะไม่เหมือนแครี่ปกติเวลามันยิงเนี่ยมันต้องหยุดแล้วค่อยยิงถูกไหมแต่คาเฟนี่มันสามารถเดินและยิงแล้วหันหน้ามาหาเราได้ด้วยทำให้ตัวของคิวเลนเนี่ยไล่เกาตัวของคาเฟนี่ยากนะแต่ว่าถ้าไม่ใช่คาเฟนี่ตัวของคิวเลนก็เกาได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแรงนะครับมันอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยแน่นอนเพราะงั้น
ถ้าเราสามารถฆ่าคนหนึ่งได้โอกาสที่เราจะไหลต่อมันก็จะมีสูงมากๆนะสำหรับคิวเลนนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำเหมือนกันนะใครทราบจะเอามาแบกจะเอามาอะไรอย่างนี้นะก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะสำหรับคิวเลนนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเมตาจังเกิลนะมาดูที่เมตาของโรมิงกันบ้างนะครับอย่างที่ดอยบอกไปนะเมตาของโรมิงในซีซั่นนี้จะเป็นแนวแทงครับแทงเป็นหลักนะครับดอยไม่พูดเยอะนะสำหรับซิปนะครับตัวนี้นะครับแนะนำให้เลือกนะครับหลุดก็เลือกนะครับถ้าไม่หลุดก็แบนไปซะนะครับตัวมันน่ารำคาญมากสำหรับซิปนะถ้าอมคีมันเปลี่ยนเกมได้เลยนะถ้ากลิ้งมันก็น่ารำคาญนะมันช่วยเพื่อนได้เยอะถ้า1ลิงก์สตาร์ทมันก็ดาเมจแรงนะครับคือลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะแนะนำให้แบนดีกว่านะแต่ถ้าถามว่ามันหลุดมามันถึงขั้นออโต้วินไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าไม่ได้อยู่มือคนที่เก่งนะแต่ถ้ามันไปอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นเนี่ยดอยบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดนะในบรรดาโรมิงนะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับอย่างตีมี่ครับตีมี่เนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับการบัฟมาเรื่องของพาสซีฟนะให้ได้เงินมากขึ้นกลายเป็น 25% นะก็หลังจากที่เขาบัฟมาเนี่ยดอยก็เรียกได้ว่าเล่นมาประมาณ 50-60 ตาเนี่ยดอยก็แทบไม่เห็นตีมี่เลยคือไม่เห็นเลยคือไม่เจอเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังมีตัวนี้อยู่หรือเปล่านะเป็นแทบจะเป็นตัวหลุดออกไปแล้วนะครับคือโดนแบนบ่อยกว่าตัวของซิปอีกนะครับซิปดอยยังได้เห็นบ้างแต่ตัวของตีมี่ดอยแทบจะไม่เห็นเลยคือมันโผล่มายากมากๆนะสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าถ้าเอาคอมโบตีมี่ไปเล่นคู่แครี่ในปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่ารวยเละนะฮะมันบัฟเรื่องเงินมาบัฟท่า1มาให้แรงขึ้นอีกนะก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำให้ออโต้แบนไว้ดีกว่านะครับก็ถ้าหลุดมาก็รีบหยิบมาเล่นนะสำหรับตีมี่นะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับมาดูที่พี่หินกันบ้างอย่างลัมเบอร์นะลัมเบอร์เนี่ยแทบจะเป็นตัวที่ไม่ได้ปรับอะไรมากนะแต่ว่าเมตาเนี้ยอยู่ๆคนก็ฮิตเล่นกันนะแล้วดอยมองว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่แก้ทางพวกแครี่พวกนี้ได้ดีเหมือนกันนะคือลัมเบอร์เนี่ยอันติมันเป็นสปิตเตอร์ถูกไหมมันสามารถเวลาไล่เนี่ยมันจะน็อกอัพศัตรูขึ้นแล้วก็สร้างเป็นพื้นที่ขึ้นมาใช่ไหมทำให้ศัตรูเดินช้านะครับซึ่งแครี่ที่เขานิยมในปัจจุบันมีกี่ตัวก็จะมีอยู่2ตัวคือลาวิลก็คาเฟนี่ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบไม่มีสกิลโมบิลิตี้ทั้งคู่นะคือโดดไม่ได้นะครับเวลาโดนลัมเบอร์อันติใส่เนี่ยมันก็จะเสียพื้นที่ในการยิงไปเลยมันสามารถแก้ทางพวกแครี่พวกนั้นได้ดีมากๆนะแล้วก็ด้วยความที่พาสซีฟมันเนี่ยเพิ่มเกาะให้เพื่อนนะมันก็ทำให้เวลามีคนมาล้วงไปทัศน์อะไรสายกายภาพก็จะเล่นยากมากขึ้นท่า1ก็เนิร์ฟดาเมจนะครับท่า2สร้างโลให้เพื่อนนะแถมยังสตันได้อีกนะถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะมีความสามารถในการปกป้องเพื่อนที่สูงมากๆนะครับแล้วก็สกิลเปิดไฟสุดเท่นะอย่างสปิเตอร์เนี่ยมันสามารถใช้คู่กับฟิกเกอร์ได้ด้วยนะเห็นในแข่งค่อนข้างบ่อยเนาะก็สามารถใช้สปิเตอร์ปุ๊บกดฟิกเกอร์ก็จะเปลี่ยนทิศทางได้ต่อระยะได้อะไรอย่างงี้นะก็ถือเป็นตัวเนื้อที่เรียกว่าถ้าเกิดหลุดมาเนี่ยแทบจะเฟิร์สพิกกันเลยนะครับคือถ้าไม่มีตีมี่ไม่มีซิปอะไรเงี้ยก็ลัมเบอร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาแทบจะเฟิร์สพิกกันเลยในเบต้านี้นะครับประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับอย่างเทนครับเทนล่าสุดเนี่ยโดนเนิร์ฟไปนะทำให้มันบางลงนะแต่ดอยก็ยังมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังหนาแทบจะเกือบที่สุดอยู่นะด้วยพาสซีฟของมันที่การดาเมจมหาศาลนะแล้วก็ท่าไถสุดเท่นะที่ทำให้ตัวของเทนเนี่ยลากพวกแอสซัสซินที่ล้วงพลาดเนี่ยเข้ามาในกองเราได้ง่ายๆนะครับก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าปกป้องเพื่อนได้ดีนะครับแล้วก็สามารถยืนค้ำให้แครี่ฝั่งยิงได้สบายๆสักพักเลยนะครับก็ประมาณนี้ละกันครับตัวต่อมาครับมาดูที่ตัวของมาล็อกกันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยมาล็อกเนี่ยมันสามารถเอาไปกลางก็ได้นะครับหรือเอามาโลมก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ด้วยความที่เมตานี้อย่างที่ดอยพูดนะมันเป็นเมตาที่มีแครี่2ตัวนั้นนะก็คือคาเฟนี่และก็ลาวิวนะครับแล้วก็โลมที่เราพบเจอบ่อยๆก็จะเป็นโลมประเภทพวกแบบช้าๆหนาๆอย่างเช่นพวกลัมเบอร์เทนอะไรก็ว่าไปที่เราเจอถูกไหมเพราะงั้นตัวของมาล็อกเนี่ยมันก็จะปาดง่ายนะมีตัวให้ปาดเยอะนะครับเวลาโดดเหยียบก็โดดแล้วแบบมีแบบอีกฝั่งก็หลบยากพวกคาเฟนี่จะหลบช็อคของมาล็อกหลบยากนะตัวของลาวิลจะหลบช็อคของมาล็อกก็ต้องใช้ท่า2มันค่อนข้างเสียสกิลเยอะนะทำให้มาล็อกเนี่ยถือเป็นตัวหนึ่งที่เปิดไฟได้ดีมากในเมตานี้ถึงแม้ว่าจะโดนเนิร์ฟมานะแล้วก็สามารถใช้ปาดรังแกพวกโรมมิ่งอีกฝั่งได้ค่อนข้างดีเหมือนกันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำในตำแหน่งของโรมมิ่งในเมตานี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายสุดนะครับแรงเอสของโรมมิ่งนะก็คือตัวของเซเนียลนะครับเซเนียลยังคงเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับการไต่แรงนะเพราะว่าด้วยความที่เขามาโคเกมไม่แม่นมากนะครับแบบว่าแบบทุกคนไม่ได้แบบคุยกันตลอดเวลานะเซเนียลจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถแยกดันได้ดีในช่วงเลดเกมนะเป็นแบบเป็นโรมมิ่งแนวเลดเกมนะถ้าใครหยิบมาต้นเกมอาจจะไม่ค่อยดีมากนะแต่ยิ่งเวลาผ่านไปเซเนียลมันจะเก่งมากขึ้นนะเรื่องของความสามารถในการสปีดพุทนะคือแยกดันปุ๊บนะสามารถวาร์ปมาเติมได้ตลอดนะทำให้จำนวนคนในการเล่นมันเยอะมากกว่านะยิ่งถ้าเขาไม่ได้คุยกันหรือเขาไม่ได้เดินพร้อมๆกันเนี่ยเซเนียลถึงเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆในเมตาอย่างนี้เลยนะครับแบบวาร์ปมาใส่ไฟเตอร์วาร์ปไปช่วยแครี่วาร์ปไปช่วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเปลี่ยนเกมได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับเซเนียลนะครับประมาณนี้ก็สุดท้ายนี้ดอยแถมให้ในเรื่องของอลิสนะครับอลิสอย่างที่พูดไปเนาะอลิสในเบต้านี้มันไม่สามารถใบ้คนที่เดินเข้ามาทีหลังได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่ในช่วงเลทเกมนะมันเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเกมอยู่ดีนะครับคือถ้าเกิดเราผ่านประมาณแบบ10 นาที15 นาทีไปแล้วเนี่ยอลิสถือเป็นตัวหนึ่งที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะในตำแหน่งของโรมมิ่งนะเพราะว่ามันแบบสตันมันน่ารำคาญมากแล้วคูลดาวน์น้อยมากๆสตันของอลิสเนี่ยสตันมันน่ารำคาญมากคูลดาวน์ก็น้อยนะครับแล้วก็อันติมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะใบ้คนที่อยู่ข้างนอกไม่ได้นะแต่มันใบ้คนอยู่ในวงได้เหมือนเดิมนะแล้วก็สโลของมันเนี่ยถึงแม้จะบอกว่ามันสโลได้แค่ 0.5 วิถูกป่ะแต่ว่า
ถ้ายังอยู่ในวงอยู่มันก็ยังสโลว์อยู่แล้วก็ท่า2มันเนี่ยไม่ได้เนิร์ฟอะไรแถมบัฟโลขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากในช่วงเลทเกมนะดอยก็แนะนำนะถ้าใครเซตทีมมาให้ช่วงต้นเกมมีฮีโร่ต้นเกมค่อนข้างเยอะแล้วอลิสเลทเกมก็สามารถแบกเพื่อนได้ดีเหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วการสับเมตาซีซั่น15เนาะครับก็ลากกันมายาวเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างครับไม่มากก็น้อยในการไต่แรงซีซั่น15นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝ่ายตามนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน